ดีค่ะวันนี้ฟองก็จะพาเพื่อนๆมาทำพิซซ่าง่ายๆนะคะทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะอร่อยแบบไปทานที่ร้านเลยล่ะค่ะถ้าหากใครสนใจติดตามรับชมได้เลยค่ะวัตถุดิบที่ใช้ในการทำแป้งพิซซ่าแป้งอเนกประสงค์700 กรัมน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องผงยีสต์เกลือน้ำมันมะกอกนำส่วนผสมทั้งหมดผสมคนให้เข้ากันเริ่มตีแป้งที่ระดับต่ำเพื่อให้ส่วนผสมแห้งเข้ากันหลังจากนั้นให้เติมน้ำมันมะกอกทีละนิดสำหรับใครที่ไม่มีน้ำมันมะกอกใช้น้ำมันพืชแทนก็ได้นะคะหลังจากเติมน้ำมันมะกอกเสร็จแล้วก็ให้ทยอยเติมน้ำเปล่าทีละนิดเช่นกันเติมไปเรื่อยๆจนครบ45ซองติลิตรค่ะค่อยๆตีต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องนวดแป้งสามารถใช้มือนวดก็ได้นะคะแต่ว่ามันจะนานหน่อยและทำให้เราปวดแขนแค่นั้นเองหลังจากนั้นเพิ่มระดับความแรงสุดตีต่อไปสักพักกลับมาใช้ระดับต่ำสุดตีต่อตีจนแป้งเข้ากันเหมือนในรูปนะคะหลังจากนั้นพักแป้งไว้ในอุณหภูมิห้องคลุมด้วยผ้าขาวบางชุบน้ำเป็นเวลา1 ชั่วโมงระหว่างที่รอแป้งเราก็จะมาทำซอสมะเขือเทศรอนะคะวัสดุก็จะมีมะเขือเทศกระเทียมเกลือใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็ใบตามนะคะทำการคว้านมะเขือเทศและกรีดเพื่อนำไปต้มน้ำลอกเปลือกออกนะคะเมื่อน้ำร้อนแล้วนำมะเขือเทศไปต้มไว้สักพักเพื่อให้เขาแตกตัวออกมาแบบนี้นะคะเพื่อที่จะได้ปอกเปลือกง่ายค่ะหลังจากนั้นก็ปอกเปลือกออกและนำไปหั่นเป็นชิ้นนะคะและนำมะเขือเทศไปต้มกับไฟนะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะโดยที่ไม่ต้องเติมน้ำค่ะและเติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะเมื่อมะเขือเทศเริ่มสุกและละลายแล้วเราก็ใช้เครื่องปั่นให้ละเอียดนะคะหลังจากนั้นก็ตำกระเทียมใส่น้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็ใส่ใบตามลงไปและตามด้วยใบมะกรูดและตะไคร้นะคะตำให้เข้ากันนะคะเพื่อที่จะให้ส่วนผสมต่างๆมีกลิ่นหอมนะคะหลังจากนั้นก็นำไปเคี่ยวกับไฟอ่อนๆนะคะแล้วก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะและเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆให้กลิ่นหอมออกมานะเมื่อหอมได้ที่แล้วเราก็นำไปเทผสมกับซอสมะเขือเทศของเรานะคะและหลังจากนั้นก็เคี่ยวซอสมะเขือเทศต่อไปเรื่อยๆนะคะจนข้นแล้วจึงนำไปกรองเอากากออกค่ะเป็นอันเสร็จนะคะสำหรับซอสมะเขือเทศของเรานี่ก็เป็นหน้าตาซอสมะเขือเทศนะคะกลิ่นหอมเหมือนต้มยำกุ้งเลย1 ชั่วโมงผ่านไปแป้งก็ฟูได้ที่
ก็นำแป้งมาแบ่งออกเป็น6ก้อน ก้อนละ200 กรัมนะคะ และพักแป้งทิ้งไว้สักครู่สำหรับแป้งถ้าเยอะเกินไปเราก็สามารถแบ่งเก็บโดยการห่อพลาสติกแช่ตู้เย็นไว้ทำวันหลังอีกก็ได้นะคะ และเราก็มาเริ่มลงมือทำพิซซ่ากันได้เลยนะคะ ส่วนวัตถุดิบหลักก็จะมีซอสมะเขือเทศแล้วก็ชีสนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่อะไรก็ได้เลยนะคะตามที่เราชอบนะคะ ส่วนปองก็จะใส่หอมหัวใหญ่พริกเขียวพริกแดงเห็ดเบคอนแล้วก็แฮมนะคะใช้ผงแป้งโรยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้แป้งติดกับพื้นแล้วก็ติดกับมือเราค่ะหลังจากนั้นเราก็นวดแป้งได้เลยค่ะขั้นตอนนี้จะเหนื่อยหน่อยนะคะกว่าจะทำให้แป้งเป็นแผ่นได้ต้องใช้แรงเยอะมากเลยค่ะถ้าทำทุกวันนี้หวังกล้ามขึ้นเป็นมัดแน่เลยค่ะ ส่วนความหนาความบางของแป้งก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ส่วนของปอคงจะบางได้แค่นี้แหละค่ะเพราะว่าหมดแรงแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้กระดาษไขรองนะคะและก็นำซอสมะเขือเทศที่เราเตรียมไว้มาราดได้เลยค่ะใครจะใส่มากใส่น้อยก็ตามแต่ชอบเลยนะคะหลังจากนั้นก็ใส่แฮมลงไปเลยค่ะใครมีอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะขั้นตอนนี้ตามแต่ชอบเลยค่ะสำหรับชีสที่ใช้เลยก็จะมีหลายแบบนะคะแบบนี้จะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ค่ะหลังจากนั้นก็นำไปอบที่อุณหภูมิ180 องศาไฟบนล่างนะคะเป็นเวลา10 นาทีค่ะแทนนี่ก็เป็นหน้าตาพิซซ่าที่ปองทำออกมานะคะไปลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะอร่อยมากค่ะชมตัวเองมากรสชาติออกแนวต้มยำกุ้งเลยนะคะทุกคนถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถไปทำตามกันได้เลยนะคะหากมีอะไรสงสัยหรือว่าขั้นตอนไหนสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะปองยินดีที่จะตอบทุกคำถามค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปกินพิซซ่าก่อนนะคะหิวมากเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย